มามึงมะพร้าวกันอ่อนอยู่บนเนาะมะพร้าวลังเฮือนเด้อกินมะพร้าวชับกระแทกมันปิ่นเราได้ล่ะมันคือบดแตกเอาอีกเทื่อนึงนั่นเรียบร้อยอ่อนๆพอดีกินนะครับมะพร้าวอยู่หลังเฮือนแซ่บๆครับผมขอบคุณครับบ่ส่วนไปกินเด้อกินผู้เดียวอิ่มผู้เดียว